ผู้หารมาหน่อยลูกนี่ทุกท่านครับสูดลมหายใจลึกขอให้มันฟิตร่างกายขอให้มีสิ่งดลบันดาลการทำความให้การประพฤติในคืนนี้ประสบความสำเร็จโอ้ยนั่งลงช้าๆนั่งลงช้าๆเล่นคลื่นมนุษย์ต่อเนื่องจนกระทั่งเลย17 นาที14 วินาทีแล้วผมจะเป็นคนประกาศว่าคลื่นจะหยุดที่ตรงไหนจะหยุดฝั่งอนุสาวรีย์หรือจะหยุดฝั่งประตูเมืองรอสัญญาณรอสัญญาณกระโดดเฮ้ดังเรากำลังบันทึกสถิติโลกนะครับเรากำลังบันทึกสถิติโลกนะเรากำลังบันทึกสถิติโลกดูโจนะครับสวยงามนะครับแน่นไปหมดทั้งสายเลยและนี่คือของจริงนะครับวันนี้ไม่เอาแล้วครับเห็นไหมครับขึ้นไปสวยงามมากสวยงามจริงๆทราบมาว่าวันนี้สัญญาณกวนเยอะมากไม่ขาดตอนเลยเฮ้มันได้สวยงามจริงๆทำได้สำเร็จครับขึ้นจนกลับมาเห็นโดดแต่ไกลๆเลยนะครับสวยงามจริงๆครับยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยยิ้มนายยิ้มนายช่วยกันครับเพื่อชื่อเสียงของประเทศเราทำทั้งทีต้องสามารถทำให้ได้จริงๆเราจะไม่เหนื่อยเราจะอดทนเราจะไม่ย่อท้อกลับมาแล้วกลับมาแล้วและกำลังจะครบ1 รอบกลับมาแล้วเห็นดังเฮ้นะครับเอาลงมาดูเมืองแล้วและกำลังจะไปที่ถนนสุดมิตรภาพและส่งขึ้นกลับมาทันทีนี่ต่อไปแล้วครับและเมื่อจะมาถึงทางคู่และเมื่อมาถึงทางคู่ครับกำลังไล่มาสวยงามมากเห็นไหมครับทั้ง2 ฝั่งครึ่งเป็นพวกคนไทยทั้งประเทศรวมพลังเมื่อมีพลังแล้วทำอะไรก็สำเร็จครับสุดยอดมากน้ำใจท่านยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่มากอย่ายืนนะครับถ้าท่านยืนมันมีภาพเป็นหลักฐานออกไปเขาจะไม่บันทึกให้เราครับขอความกรุณาอย่ายืนนะครับนั่งเอาไว้ครับไม่งั้นเขาไม่บันทึกให้เราครับต้องต่อเนื่องนะครับต้องต่อเนื่องกลับมาแล้วครับมันน่ารักมากมันยิ่งใหญ่มากครับขอบคุณในน้ำใจครับสุดยอดมากครับเรารู้ว่าเมื่อยแต่ท่านก็ช่วยสุดยอดจริงๆสุดยอดมากประตูเมืองไปแล้วครับและกำลังไปที่มิตรภาพสุดมิตรภาพจะเป็นที่มนุษย์สุดมิตรภาพตามที่ประกาศไม่ได้จริงๆกำลังจะเข้าสู่รอบที่3มาถึงตรงนี้จะเป็น2 รอบครึ่งกำลังกลับมาแล้วอีก6 นาที 15 วินาทีเท่านั้นเอง3 รอบครึ่งมาแล้วครับท่านยิ่งใหญ่มากท่านยอดเยี่ยมไปรับมันไม่กลับมาวันนี้ท่านน่ารักมากท่านมาช่วยกันสุดยอดจริงนี่ครับและจะไปที่มิตรภาพเห็นไหมครับสวยงามไหมครับไปสุดมิตรภาพที่ทีมบริเวณใหญ่และส่งกลับมาแล้วที่กลับมาแล้วครับสวยงามมากที่ไม่หยุดเลยครับไม่ขาดตอนเลยไม่ขาดตอนเลยท่านทำได้จริงๆครับคนไทยทั้งประเทศทำได้จริงๆครับยอดเยี่ยมเลยเสียงเพลงที่ดังและทำให้สำเร็จด้วยเสียงเพลงที่ดังที่สุดเสียงเพลงกันจ้า4 รอบครึ่ง4 รอบครึ่งแล้ว4 รอบครึ่งแล้วพอมาถึงรอบที่5ก็จะใกล้ความจริงอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้12 นาที 25 วินาทีอีกเพียงแค่5 นา
นาทีเท่านั้นเองอีก5 นาทีเท่านั้นเราจะทำลายสถิติโลกได้ครับอย่าลุกหนีไปไหนนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอยู่ต่อขอให้เจริญอยู่ต่อนะครับท่านอย่าลุกหนีเลยครับมันจะจบแล้วครับอีกแค่5 นาทีเท่านั้นเองครับไปถึงหน้าประตูเมืองแล้วสวยงามมากครับดูเป็นจอเห็นไหมครับเป็นภาพที่หาชมไม่ได้อยู่แล้วครับเราเอามาหลายปีนี้สดๆ14 นาทีครึ่งแล้วอีก3 นาทียาวไงเฮเดนดาถูกใจตัวเองว่าเราทำสำเร็จได้แน่ๆเฮเดนดาเฮเดนดาเฮเดนดา15 นาทีอีก2 นาที 15 วินาทีอีก2 นาทีเสร็จทำลายสถิติโลกได้ครับอีก2 นาทีเสร็จครับอีก2 นาทีอีก2 นาทีผมขึ้นกลับมาจะครบ5 รอบและก็จบน่าจะจบที่รอบที่6นี่แหละครับ15 นาที40 วินาทีอีกน้ำใจมันยิ่งใหญ่มากต้องคารวะไว้เลยนะครับน้ำใจมันยิ่งใหญ่จริงๆ16 นาที55 วินาทีกลับมาน่าจะทำลายได้แน่ๆทำลายได้แน่ๆเราทำลายได้แน่ๆ17 นาที6 7 8 9 10 11 12 14 15เลยแล้วมากลับมาจบหน้าเวทีนี้พอจบรอบนี้พอ5 รอบครึ่งเฮ้ยได้รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายยืนขึ้นเลยจากผู้ประสานงานกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดเอาละครับตั้งใจฟังครับทุกท่านครับตั้งใจฟังครับขอเชิญคุณสมพรนาคซื่อตรงครับเชิญประกาศครับก็จริงๆเดี๋ยวไปถึงตอนท้ายแล้วจะส่งขึ้นกลับมา